นะถ้าสั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงเล่าไอ้บ้าfucking idiot fucking stupid right fuck off หยุดวุ่นวายจังมาทำไมกูไม่ขี่รถไปเซเว่นซื้อข้าวกินเอาเทียงเลยนะต้องอะไรอุ้ยพ่อตายเอา